สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศกิจกรรมที่จัดขึ้นโดย Sonodiba ในงาน Adamson CS Series และ AI Software Workshop โดยจัดขึ้นที่สาราดนตรีสุริยเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต งานเวิร์กช็อปนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าอบรมเรียนรู้การทำงานของระบบ Adamson เริ่มตั้งแต่การออกแบบระบบไปจนถึงการติดตั้งและการใช้งาน เพื่อให้เข้าใจในโปรดักต์ Adamson ค่ะภายในงานได้นำลำโพง Adamson มาโชว์พลังเสียงกันด้วยนะคะโดยจะมีรุ่น CS7P IS7C IS213 CS7 CS119 และ CS10P ขอบคุณ Sonodiba และ Adamson ที่จัดงานเวิร์กช็อปดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะสำหรับใครที่สนใจลำโพง Adamson สามารถติดต่อมาได้ที่ Life for Sound ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ